อินโทรของช่องดังอย่าง The Standard ที่เห็นนี้ทำอย่างไรคลิปนี้ผมจะบอกว่าแอป Luma Fusion สามารถทำได้ครับเพื่อไม่ให้เสียเวลามาดูวิธีการทำเลยครับเปิดแอปขึ้นมาครับแต่เครื่องหมายบวกตรงนี้เพื่อสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ครับช่องแรกใส่ชื่อโปรเจกต์ช่องที่2 Frame Rate แนะนำให้ตั้งเป็น60ไปเลยครับช่อง Frame Aspect นี่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับใช้ค่าเดิมคือ16:9เสร็จแล้วก็แตะที่ปุ่มบวกตรงนี้เพื่อสร้างโปรเจกต์ครับต่อมาเราจะสร้างเส้นและข้อความก็จะมีอยู่2ชุดแรกก็คือคำว่า The Standard ชุดที่2ก็คือ Stand Up for the People นะครับเราจะทำในส่วนแรกกันก่อนครับนั่นก็คือการสร้างเส้นสีแดงแตะที่มุมจอด้านบนซ้ายมือครับตามด้วยเมนู Title เลือก Preset ข้อความแล้วก็ลากลงมาไว้ที่ Timelineความยาวที่ผมตั้งไว้ก็คือ4วินาทีนะครับถ้าของเพื่อนๆคนไหนมากหรือน้อยกว่า4วิก็ปรับให้เป็น4วินาทีเหมือนกันนะครับใช้วิธีแตะที่ลูกศรตรงท้ายเลเยอร์ย่อเข้าหรือดึงออกแบบนี้ครับให้ได้4วินาทีต่อมาก็ Double Tap เข้าไปที่หน้าปรับแต่งครับเข้ามาแล้วเลือกเมนู Title ที่แถบด้านล่างจากนั้นก็แตะที่ตัวข้อความ1ครั้งแล้วก็แตะที่รูปถังขยะที่อยู่ด้านข้างตรงนี้เพื่อลบทิ้งไปก่อนจากนั้นแตะเครื่องหมายบวกตรงนี้เลือกอันที่2ครับจะเป็นการเลือกเพื่อสร้างเชฟนี่ครับเราก็จะได้เชฟสี่เหลี่ยมมาเราก็เปลี่ยนรูปทรงให้เป็นเส้นมาเลื่อนที่ช่อง Preset ต่างๆของเชฟตรงนี้เลือกตัวนี้ครับลาย3พิกเซลขนาดความยาวของเส้นก็ไม่ต้องปรับก็ได้นะครับใช้เท่านี้เลยจิ้มถาดสีตรงนี้ครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเสร็จแล้วก็เลื่อนมาที่แถบ Scale Y ปรับขนาดของเส้นให้ใหญ่ขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับ Scale Y จะเป็นการปรับยืดเส้นในแนวตั้งนะครับเพื่อนๆโอเคการสร้างเส้นสีแดงก็เสร็จแล้วคราวนี้เราจะทำแอนิเมชันให้กับเส้นก็คือกำหนดให้เส้นมันค่อยๆยืดออกมาเหมือนกับตัวอย่างอันดับแรกก็มาเลือกที่แถบเมนู Frame and Fit ที่แถบเมนูด้านล่างแล้วก็แตะที่เมนู Cropping ที่อยู่ด้านขวามือตรงนี้แตะเครื่องหมายบวกเพื่อกำหนดคีย์เฟรมจุดแรกก็คือเลื่อนแถบเวลานี้นะครับมาที่วินาทีที่ 0.00 ก็คือต้นคลิปนั่นเองจากนั้นครอปเส้นสีแดงให้มาหยุดที่หน้าเส้นแบบนี้เลื่อนครอปจากด้านขวามาซ้ายนะครับแล้วก็เลื่อนแถบเวลาไปหยุดในวินาทีที่1แล้วก็เลื่อนครอปกลับไปเหมือนเดิมครับเสร็จแล้วแต่เล่นดูถ้าได้แล้วก็ออกไปที่หน้า Timeline ต่อมาเราจะสร้างข้อความชุดแรกนะครับก็คือคำว่า The Standard พร้อมกับทำแอนิเมชันลากข้อความลงมาที่ Timeline ครับวางซ้อนไว้ที่เลเยอร์บนความยาวของเลเยอร์ก็คือ4วินาทีเท่ากันนะครับ Double Tap เข้าไปเหมือนเดิมครั้งนี้เราไม่ต้องลบข้อความทิ้งนะครับ Double Tap ที่ตัว Text แล้วก็พิมพ์คำว่า The คำเดียวก่อนเปลี่ยนฟอนต์อันนี้ผมก็เลือกใช้ฟอนต์ที่ใกล้เคียงกันนะครับจากนั้นก็ปรับขนาดและวางตำแหน่งโดยที่เพื่อนๆสามารถเลื่อนแถบเวลาตรงนี้แล้วหยุดในตำแหน่งที่เส้นสีแดงโผล่มาทั้งหมดเพื่อที่เราจะได้เห็นภาพรวมและสามารถวางตำแหน่งของข้อความได้สะดวกคำนี้ก็วางไว้แถวบนก็ขยับขึ้นมานะครับเสร็จแล้วแต่ปุ่มบวกตรงนี้ครับเพื่อคัดลอกคำว่า The แล้วก็เปลี่ยนเป็นคำว่า Standardจัดวางระยะห่างของช่องไฟให้ดูสมดุลกันนะครับ
เรียบร้อยแล้วก็มาแตะที่แถบเมนู Frame and Fit ครับเลื่อนแถบเวลามาหยุดในวินาทีที่ 1คือจังหวะที่ปลายเส้นสีแดงเลื่อนมาหยุดพอดีแตะปุ่มบวกเลยครับเพื่อกำหนดคีย์เฟรมแล้วเลื่อนข้อความลงมาอยู่ใต้เส้นสีแดงเสร็จแล้วแตะปุ่มนี้เพื่อเลื่อนไปข้างหน้า15เฟรมแบบนี้นะครับแล้วก็เลื่อนข้อความกลับขึ้นไปวางในตำแหน่งเดิมแตะเล่นเพื่อเช็คดูครับได้แล้วก็กลับออกไปที่ไทม์ไลน์ต่อมาย้ายเลเยอร์หลักนี้ขึ้นไปวางทับเลเยอร์บนอีกทีแต่ก่อนที่จะย้ายให้เพื่อนๆมาแตะที่ปุ่ม Unlink ตรงนี้ก่อนครับถ้าไม่ Unlink ก่อนเวลาย้ายเนี่ยมันจะติดกันไปทั้งยวงแบบนี้ครับโอเคแต่ Unlink แล้วก็ย้ายได้เลยที่ต้องย้ายมาไว้ด้านบนแบบนี้ก็เพราะว่าเราต้องการให้จังหวะที่ข้อความเลื่อนผ่านเส้นสีแดงให้อยู่หลังเส้นแบบนี้ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ทำการ Export ครับแต่ก่อนที่จะ Export นะครับเราต้องเปลี่ยนพื้นหลังวิดีโอให้เป็นสีเขียวก่อนแต่ที่ฟันเฟืองด้านล่างตรงนี้ครับเลือก Background Color จิ้มที่ถาดสีแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวก็จะได้วิดีโอที่มีฉากเป็นสีเขียวแบบนี้กลับออกมาครับจากนั้นก็แตะปุ่มนี้เพื่อ Export เลือก Movie เลือก Photo คุณภาพของวิดีโอก็ตั้งสูงสุดไปเลยนะครับคือ 4K เสร็จแล้วก็แตะปุ่ม Export ได้เลยเรากลับมาสร้างข้อความในชุดที่ 2 กันต่อครับลากข้อความลงมาที่ไทม์ไลน์เหมือนเดิมวางที่เลเยอร์ล่างนี้นะครับเป็นเลเยอร์หลักรอบนี้ก่อนที่เราจะเข้าไปพิมพ์ข้อความให้มาปิดการมองเห็นที่เลเยอร์นี้ก่อนด้วยการมาแตะที่รูปดวงตาที่หน้าเลเยอร์นี้นะครับเพื่อไม่ให้ข้อความของเลเยอร์นี้กวนสายตาเราโอเคแล้วก็เข้าไปพิมพ์ข้อความได้เลยเสร็จแล้วก็ปรับขนาดครับเลื่อนแถบเวลาให้เราเห็นเส้นสีแดงครับจะได้จัดวางตำแหน่งได้ง่ายเสร็จแล้วเราก็กำหนดคีย์เฟรมเพื่อทำแอนิเมชันให้กับตัวข้อความก่อนที่จะเริ่มทำให้กลับออกไปที่ไทม์ไลน์อีกครั้งครับเปิดการมองเห็นของเลเยอร์นี้ก่อนนี่ครับแตะที่รูปดวงตาแล้วก็กลับไปที่หน้าปรับแต่งแต่ที่เมนู Frame and Fit ครับเลื่อนแถบเวลาไปเรื่อยๆครับจนข้อความชุดแรกที่เราเปิดการมองเห็นเมื่อกี้นี้ก็คือ The Standard เลื่อนผ่านเส้นสีแดงขึ้นมาหยุดบนเส้นแบบนี้จากนั้นแตะปุ่มบวกเพื่อกำหนดคีย์เฟรมเลื่อนข้อความนี้ขึ้นไปวางไว้บนเส้นสีแดงแบบนี้แล้วก็แตะปุ่มนี้ครับเพื่อเลื่อนไปข้างหน้าทีละเฟรมเลื่อนไป20เฟรมครับแล้วก็เลื่อนข้อความกลับมาไว้ในตำแหน่งเดิมที่ใต้เส้นก็เสร็จแล้วครับออกไปที่หน้าไทม์ไลน์ได้เลยแต่เล่นดูเพื่อเช็คความเรียบร้อยก่อนถ้าเรียบร้อยดีแล้วก็มาปิดการมองเห็นครับที่เลเยอร์ข้อความชุดที่ 1ก็คือ The Standard แต่ที่รูปดวงตาเหมือนเดิมครับแล้วก็ Export ได้เลยขั้นตอนนี้ผมขอเรียกมันว่าการนำวิดีโอมา merge กันนะครับขั้นตอนแรกลากไฟล์ที่ 1 ลงมาที่ไทม์ไลน์ Double Tap เข้าไปปรับแต่งที่แถบเมนู Frame and Fit นะครับเลือก Cropping ครับแล้วก็ crop จากด้านล่างขึ้นมาเสร็จแล้วครับกลับออกไปที่ไทม์ไลน์ลากข้อความในชุดที่ 2 ลงมาครับ
วางทับไว้ที่เลเยอร์บนแบบนี้แตะเข้าไปเหมือนเดิมรอบนี้เราจะครอปจากด้านบนลงมาจนถึงขอบเส้นด้านบนแบบเดียวกันเสร็จแล้วก็เล่นดูครับเพื่อเช็คความเรียบร้อยอีกทีเนี่ยครับเราก็จะได้อินโทรพร้อมกับฉากหลังสีเขียวเพื่อเอาไปใช้กับงานวิดีโอต่างๆของเราส่วนวิธีการนำวิดีโอที่มีฉากหลังสีเขียวมาใช้เพื่อนๆสามารถคลิกดูได้จากแถบตัว i ที่อยู่บนจอขวามือได้เลยครับขั้นตอนสุดท้ายก็ Export ได้เลยหวังว่าเพื่อนๆจะทำกันได้ไม่ยากนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการทำอินโทรแบบช่องดังอย่าง The Standard ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมรวมทั้งมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มหัดตัดต่อด้วยแอป Luma Fusion ส่วนในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็ฝากทุกคนติดตามกันไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ